น้ำบนควรนะครับนี่จะเป็นสระเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะมีชุดสูบน้ำด้านบนโน้นนะครับก็จะเป็นถังเก็บน้ำขนาด 10,000 ลิตรจำนวน3ถังซึ่งอยู่ในจุดที่สูงแล้วก็จะปล่อยน้ำไหลไปตามธรรมชาตินี่เป็นน้ำที่ได้จากการสูบนะครับแล้วก็จะมีถังกรองนะครับอยู่ด้านล่าง1ถังและถังคลอรีนสำหรับจ่ายคลอรีนเข้าสู่ระบบน้ำเพื่อฆ่าเชื้อในน้ำในส่วนของภายในนะครับจะเป็นเครื่องควบคุมการผลิตน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน3เครื่องโดยระบบทั้ง3เครื่องนี้จะถูกควบคุมด้วยอุปกรณ์ IoT นะครับเราสามารถสั่งการจากที่ไหนก็ได้ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากทั่วทุกมุมโลกและยังมีกล้องวงจรปิดไว้คอยติดตามการทำงานอีกด้วยด้วยประโยชน์ของการนำนวัตกรรมนี้มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำช่วยการทำงานสะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นจากนั้นเราจะไปทดสอบกล้องวงจรปิดกันนะครับเราสามารถหมุนได้360องศาเลยนะครับตอนนี้ก็จะดูเกจนะครับโอเคมีน้ำการทำงานอยู่นะครับด้านนี้จากนั้นเราจะเข้าไปที่แอป IoT SPC กันนะครับตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็นหมู่4นะครับผมแล้วก็โซล่าปั๊มหมู่4ตอนนี้ผมจะตั้งเวลาเปิดปิดไว้นะครับทุกตัวเลยผมจะเปิดในช่วง9 โมงเช้านะครับแล้วก็ปิดเวลาบ่าย3นะครับนี่คือเป็นเวลาที่ตั้งไว้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับผมจะลองปิดตัวที่3นะครับที่ใช้อยู่เดี๋ยวผมกดไดนี้ให้ดูก่อนนะครับนี่เป็นการกินกระแสไฟของปั๊มคลอรีนนะครับผมจะทำงานแบบหยุดตัดนะครับแล้วก็นี่อีกเครื่องนึงนะครับแล้วก็มาดูเครื่องที่3กันครับตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปจากหน้านี้นะครับแล้วก็ไปทดสอบการควบคุมผ่านมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งปิดนะครับโอเคตอนนี้เปลี่ยนสถานะเป็น E2 แล้วนะครับตอนนี้ผมได้ปิดการทำงานแล้วครับตอนนี้ไม่กระแสไฟไม่จ่ายเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างตัดเป็น E2 นะครับตัดการทำงานนะครับส่วนเครื่องนี้ก็ตัดแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างหยุดการทำงานแล้วนะครับโอเคไฟสีแดงตรงนี้จะหายไปแล้วนะครับตัวควบคุมการสั่งปิดนะครับที่ผมเป็นช่องที่ผมเลือกไปใช้งานเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับตอนนี้ติดกลับมาแล้วนะครับโอเคแล้วก็เครื่องตัวนี้เดี๋ยวรออีก10 นาทีนะครับเครื่องจะติดกลับมาปกติส่วนเครื่องจ่ายคลอรีนก็กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเครื่องก็จะกลับมาทำงานปกติครับผมสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปาริสาเขากรมค่ะนักวิชาการสาธารณสุขจากรพสต.บ้านเกาะศรีบอยาค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางอบต.เกาะศรีบอยาที่ได้สูบน้ำด้วยระบบโซลาร์เซลล์จากบนควรทำให้ที่ศูนย์สสมช.แห่งนี้นะคะมีน้ำใช้ตลอดเวลามีความสะดวกมากขึ้นทั้งทางเจ้าหน้าที่เองและก็ทางคนไข้ที่มารับบริการค่ะเราต้องขอบคุณมากห้องน้ำของศูนย์สสมช.นะคะ